13 ชีวิตส่งสัญญาณ หน่วยซีลพบสัญลักษณ์เพิ่มเชื่อหนีน้ำขึ้นที่สูงส่งสัญญาณพบสัญลักษณ์จาก 13 ชีวิตติดถ้ำหลวงทำลูกศรประทับมือบนผนังถ้ำด้านผบนทพ.จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมอุปกรณ์และยานพาหนะเข้าสนับสนุนช่วยเหลืออย่างเต็มที่จากกรณีมีเด็กนักฟุตบอลและผู้ฝึกสอนหายเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในวนอุทยานขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเย็นวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาต่อมานายดำรงหานภักดีนิยมหัวหน้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนสำนักงานพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 รับแจ้งว่ามีผู้ที่พากันเดินทางเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลายคนแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยโดยพบรถจักรยานรองเท้าบริเวณทางเข้าถ้ำ 13 ชีวิตเมื่อวันที่ 26 มิถุนายนพลเอกธงชัยสารสุขผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผบนทพ.เปิดเผยว่าตนได้สั่งการให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพอ.ชาคริต ปรุงสุวรรณผู้บังคับหน่วยจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยจำนวน 5 คนเข้าร่วมติดตามเหตุการณ์และประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นอย่างใกล้ชิดร่วมกับชุดปฏิบัติของปภ.จังหวัดและเตรียมให้การสนับสนุนเครื่องมือหากได้รับการร้องขอตามขีดความสามารถที่หน่วยมีพลเอกธงชัยกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังได้ประสานการปฏิบัติกับชุดค้นหาและกู้ภัยของทางหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือผบนสรหรือหน่วยซีลในการสนับสนุนเครื่องมือจำเป็นที่ต้องการและจัดยานพาหนะสนับสนุนในการขนย้ายลำเลียงอุปกรณ์ต่างๆให้กับกองอำนวยการร่วมของจังหวัดที่ตั้งขึ้นเพื่อระดมความช่วยเหลือทั้งปวงซึ่งคาดว่าผู้ประสบภัยยังมีชีวิตแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้พลเอกธงชัยกล่าวอีกว่าทั้งนี้จากการรายงานของชุดปฏิบัติการของหน่วยซีลพบร่องรอยการเขียนชื่อและการขีดเขียนบนผนังถ้ำเป็นลูกศรมีการประทับรอยฝ่ามือซึ่งคาดว่าเป็นรอยมือเด็กน่าจะเป็นทีมเยาวชนดังกล่าวพยายามหนีขึ้นที่สูงเพื่อหลีกเลี่ยงจากสภาพน้ำขึ้นจากฝนที่ตกหนักมาในถ้ำซึ่งหน่วยจะดำรงการติดตามประสานงานอย่างใกล้ชิดและให้การสนับสนุนเครื่องมือตามขีดความสามรถอย่างเต็มที่พร้อมรายงานความคืบหน้าเป็นระยะให้กับผู้บังคับบัญชาทราบถึงสถานการณ์ตามช่วงเวลาต่อไปไม่ใช่ครั้งแรกอดีตผู้ใหญ่บ้านเผย3 ปีที่แล้วเคยมีคนติดถ้ำหลวงนาน7 วัน3 ปีที่แล้วเคยมีคนติดถ้ำหลวงอดีตผู้ใหญ่บ้านเผยเมื่อปี 2559 เคยมีชาวต่างชาติเข้าไปหลงอยู่ภายในถ้ำหลวงมาแล้วโดยชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังค้นหาโดยใช้เวลากว่า7 วันจึงสามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยจากกรณีมีเด็กนักฟุตบอลและผู้ฝึกสอนหายเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในวนอุทยานขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเย็นวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมาต่อมานายดำรงหานภักดีนิยมหัวหน้าวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนสำนักงานพัฒนาพื้นที่อนุรักษ์ที่ 15 รับแจ้งว่ามีผู้ที่พากันเดินทางเข้าไปเที่ยวในถ้ำหลายคนแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยโดยพบรถจักรยานรองเท้าบริเวณทางเข้าถ้ำภาพ 13 ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงผู้ใหญ่บ้านล่าสุดเมื่อเวลา 7:30 นาทีวันที่ 26 มิถุนายน
เจ้าหน้าที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือผบนสรหรือหน่วยซิลได้ปฏิบัติการค้น13ชีวิตติดถ้ำหลวงต่อแล้วเป็นวันที่ 4โดยมีชุดควบคุม2นายนักดำน้ำ8นายสแตนด์บาย5นายและอยู่หน้าถ้ำอีก2นายโดยจะดำน้ำไปจนกว่าจะไปเจอจุดที่คาดว่าเด็กจะอยู่บริเวณเนินหาดพัทยาซึ่งอยู่ห่างจากปากถ้ำเข้าประมาณ5กิโลเมตรสภาพด้านนอกของถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเช้าวันที่26มิถุนายนนอกจากนี้พลเอกธงชัยสารสุขผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผบนทพยังเปิดเผยด้วยว่าจากการรายงานของชุดปฏิบัติการของหน่วยซิลพบร่องรอยการเขียนชื่อและการขีดเขียนบนผนังถ้ำเป็นลูกศรมีการประทับรอยฝ่ามือซึ่งคาดว่าเป็นรอยมือเด็กน่าจะเป็นทีมเยาวชนดังกล่าวพยายามหนีขึ้นที่สูงเพื่อหลีกเลี่ยงจากสภาพน้ำขึ้นจากฝนที่ตกหนักมาในถ้ำซึ่งหน่วยจะดำรงการติดตามประสานงานอย่างใกล้ชิดและให้การสนับสนุนเครื่องมือตามขีดความสามรถอย่างเต็มที่พร้อมรายงานความคืบหน้าเป็นระยะให้กับผู้บังคับบัญชาทราบถึงสถานการณ์ตามช่วงเวลาต่อไปนายอินสรแก้วสมพงษ์อายุ63ปีอดีตผู้ใหญ่บ้านจ้องต่อมาเวลา 10:30 นาทีผู้สื่อข่าวได้พบกับนายอินสรแก้วสมพงษ์อายุ63ปีอดีตผู้ใหญ่บ้านจ้องพร้อมเปิดเผยว่าเมื่อปี 2529 มีชายชาวต่างชาติเคยเข้าไปหลงอยู่ภายในถ้ำหลวงแห่งนี้โดยชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้ช่วยกันติดตามโดยใช้เวลากว่า7วันจึงสามารถช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยบริเวณปากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับการค้นหาและช่วยเหลือ13ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าทางครอบครัวของผู้สูญหายยังคงปักหลักติดตามการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่อยู่อย่างไรก็ตามขณะนี้มีรายงานว่าปริมาณน้ำในถ้ำเริ่มสูงขึ้นประมาณ1เมตรเนื่องจากมีฝนตกลงมาตลอดเวลาจึงทำให้การช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบากอ่านข่าวหน่วยซีลลุยแล้วลุ้นถึงจุดสำคัญถ้ำหลวง13ชีวิตติดอยู่เผยอุปสรรคลุ้นฮอบินสำรวจอ่านข่าว13ชีวิตส่งสัญญาณหน่วยซีลพบสัญลักษณ์เพิ่มเชื่อหนีน้ำขึ้นที่สูงอ่านข่าวเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอล13ชีวิตเผยสาเหตุไม่เข้าถ้ำหลวงเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอล13ชีวิตเผยสาเหตุไม่เข้าถ้ำหลวงเพื่อน13ชีวิตเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลของ13วัยรุ่นโค้ชเล่านาทีก่อนเข้าถ้ำเพิ่งซ้อมฟุตบอลกันมาหมาดเผยเหตุผลที่ไม่ได้เข้าไปในถ้ำหลวงไปด้วยกันจะรอหน้าถ้ำจนกว่าเพื่อนจะออกมาถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อช่วงเช้าวันที่26มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานกรณีค้นหาช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่าอายุ 11-16 คนจำนวน12คนและโค้ชอายุ25ปีอีก1คนรวม13คนที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำดอยนางนอนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายว่า
หลังจากนายศักดิ์ โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเร่งสูบน้ำออกจากโพรงภายในถ้ำห่างจากปากถ้ำประมาณ 3 กิโลเมตรตลอดคืนที่ผ่านและขณะที่ทุกคนรอฟังผลการปฏิบัติการจากทหารกรมรบพิเศษที่ 1ทหารเรือหรือหน่วยชิลที่เป็นหน่วยที่สามารถเข้าไปได้ลึกที่สุดอยู่อย่างใจจดใจจ่อโดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองนอกจากนี้พบว่าได้มีเพื่อนนักฟุตบอลทีมเดียวกันที่เหลืออยู่เพราะไม่ได้ตามเข้าถ้ำไปได้ลาพักเรียนไปรอฟังข่าวที่ปากถ้ำร่วมกับคนอื่นๆหลังจากได้ไปกราบไหว้ศาลเจ้าแม่นางนอนที่ตั้งอยู่ตรงทางก่อนเข้าถ้ำโดยต่างอธิษฐานให้เพื่อนและโค้ชทั้งหมดปลอดภัย3ผู้รอดชีวิตเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลของ 13 วัยรุ่นโค้ชเล่านาทีก่อนเข้าถ้ำเพิ่งซ้อมฟุตบอลกันมาหมาดๆเผยเหตุผลที่ไม่ได้เข้าไปในถ้ำหลวงไปด้วยกันจะรอหน้าถ้ำจนกว่าเพื่อนจะออกมา3ผู้รอดชีวิตเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลของ 13 วัยรุ่นโค้ชเล่านาทีก่อนเข้าถ้ำเพิ่งซ้อมฟุตบอลกันมาหมาดๆเผยเหตุผลที่ไม่ได้เข้าไปในถ้ำหลวงไปด้วยกันจะรอหน้าถ้ำจนกว่าเพื่อนจะออกมาเด็กชายทรงพล กันทวงศ์อายุ 14 ปีนักเรียนหมู่ 2 โรงแรมแม่สายประสิทธิ์เสาอำเภอแม่สายและเป็นแบ็กซ้ายของทีมหมูป่ากล่าวทั้งน้ำตาว่าตนชอบเล่นฟุตบอลมาตั้งเด็กและร่วมทีมหมูป่าตั้งแต่แรกเริ่มตั้งทีมเมื่อ 3-4 ปีก่อนหรือตั้งแต่อยู่ชั้นประถมศึกษากระทั่งปัจจุบันทีมเราตระเวนแข่งไปทั่วจนเป็นทีมเยาวชนลำดับต้นๆของท้องถิ่น3ผู้รอดชีวิตเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลของ 13 วัยรุ่นโค้ชเล่านาทีก่อนเข้าถ้ำเพิ่งซ้อมฟุตบอลกันมาหมาดๆเผยเหตุผลที่ไม่ได้เข้าไปในถ้ำหลวงไปด้วยกันจะรอหน้าถ้ำจนกว่าเพื่อนจะออกมา3ผู้รอดชีวิตเปิดปากทั้งน้ำตาเพื่อนร่วมทีมฟุตบอลของ 13 วัยรุ่นโค้ชเล่านาทีก่อนเข้าถ้ำเพิ่งซ้อมฟุตบอลกันมาหมาดๆเผยเหตุผลที่ไม่ได้เข้าไปในถ้ำหลวงไปด้วยกันจะรอหน้าถ้ำจนกว่าเพื่อนจะออกมาเด็กชายทรงพลกล่าวว่าก่อนเกิดเหตุทีมได้ไปร่วมซ้อมกันที่สนามกีฬาบ้านจ้องตำบลโป่งผาห่างจากถ้ำประมาณ 10 กิโลเมตรหลังจากฝึกซ้อมแล้วเสร็จในเวลา 12 นาฬิกาก็นัดแนะจะไปเที่ยวถ้ำหลวงกันโดยโค้ชก็เป็นตนชื่นชอบการเที่ยวถ้ำด้วยเมื่อตกลงกันได้และจะเดินทางปั่นจักรยานไป13 ชีวิตส่งสัญญาณหน่วยซิลพบสัญลักษณ์เพิ่มชื่อหนีน้ำขึ้นที่สูงกองทัพม.พระนครเหนือส่งโดรนยานขับเคลื่อนใต้น้ำสมทบซิลค้นหา13 ชีวิตหน่วยซิลลุยแล้วลุ้นถึงจุดสำคัญถ้ำหลวง13 ชีวิตติดอยู่เผยอุปสรรคลุ้นหอบบินสำรวจแต่ทางมารดาของตนก็โทรไลน์ว่าจะเอารถไปรับกลับบ้านทำให้ตนไม่ได้ตามเพื่อนไปดังกล่าวและยังมีเพื่อนที่ไม่ตามไปซึ่งรวมกับตนก็เป็น3 คนเมื่อทราบข่าวว่าทุกคนติดอยู่ในถ้ำก็ตกใจมากจนไม่มีสมาธิทำอะไรเลยเพราะเพิ่งซ้อมฟุตบอลมาด้วยกันโดยในวันนี้จึงขอลาเรียนเพื่อมารอเพื่อออกจากถ้ำทีมฟุตบอลหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงอำเภอแม่สายเชียงรายจักรยานขอทั้ง 13 คนที่จอดอยู่หน้าถ้ำหลวงวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำดอยนางนอนดช.ทรงพลกล่าวอีกว่าโค้ชเป็นคนดีและรักเด็กๆโดยตั้งทีมขึ้นด้วยการนัดแนะเด็กๆที่ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลให้ไปรวมตัวกันแล้วตระเวนไปแข่งตามรายการต่างๆจึงหวังว่าเพื่อนๆและโค้ชจะปลอดภัยออกมาโดยเร็วเพื่อจะมาเล่นฟุตบอลด้วยกันอีกเพราะในทีมเราเหลือกันแค่3 คนแล้วทำให้เล่นบอลกันไม่ได้แต่ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆผมแข็งแรงทุกคนจึงเชื่อว่าจะออกมาจากถ้ำได้เด็กชายทรงพลกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดเวลา 10 นาฬิกาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา
รมวมทได้เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุตรงปากถ้ำและพบปะพ่อแม่และญาติของเด็กๆก่อนรับฟังบรรยายสรุปการช่วยเหลือที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววนอุทยานซึ่งตัดเป็นศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือแล้วเปิดพิกัดเบาะแสหน่วยซีลพลิกถ้ำหลวงควานหาเจอร่องรอย13ชีวิตเปิดพิกัดเบาะแสหน่วยซีลพลิกถ้ำหลวงควานหาเจอร่องรอย13ชีวิตจากกรณีนักฟุตบอลเยาวชนและโค้ชผู้ฝึกสอนรวม13คนหายเข้าไปในถ้ำหลวงวนอุทยานขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายตั้งแต่วันที่23มิถุนายนต่อมาหน่วยซีลหรือหน่วยสงครามพิเศษทางเรือได้เข้าไปในถ้ำเพื่อหาร่องรอยและช่วยเหลือตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่25มิถุนายนทั้งนี้ช่วงเช้าวันที่25มิถุนายนเจ้าหน้าที่หน่วยสงครามพิเศษทางเรือผบนสรหรือหน่วยซิลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้าไปภายในถ้ำหลวงเขตวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนหมู่บ้านจ้องวัดม9 ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเพื่อค้นหานักฟุตบอลเยาวชนและผู้ฝึกสอนทั้ง13ชีวิตอย่างเต็มที่โดยมีครอบครัวผู้สูญหายต่างเฝ้ารอและติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดบริเวณปากถ้ำอ่านข่าวหน่วยซีลลุยถ้ำหลวงหา13นักเตะโค้ชสูญหายพบรอยบนผนังถ้ำชาวเน็ตชี้เบาะแสอ่านข่าวกลาโหมเร่งหน่วยซีลตาม13นักเตะโค้ชหายถ้ำหลวงเผยทั้งหมดอาจยังอยู่คลิปอ่านข่าวหน่วยซีลบุกถึงจุดที่ไม่เคยมีใครไปถึงข่าวดีพบเบาะแสเพิ่มเร่งหาอย่างมีความหวังอ่านข่าวสัญญาณที่ดีหน่วยซีลนำออกซิเจนพกพาเข้าถ้ำหลวงลุ้นช่วย13ชีวิตจากการเดินหน้าค้นหาของเจ้าหน้าที่หน่วยซีลยังไม่พบตัวเด็กเจอเพียงร่องรอยที่เชื่อได้ว่าทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามเนื่องจากสภาพภายในถ้ำมีน้ำท่วมเป็นช่วงบางจุดลึกมิดหัวจึงอาจเป็นเรื่องยากหากพบทั้ง13ชีวิตแล้วจะช่วยพาออกมาได้อย่างง่ายดายเบื้องต้นจึงประสานไปยังกรมชลประทานตรวจสอบความเป็นไปได้ในการสูบน้ำออกจากถ้ำเพื่อช่วยทั้ง13ชีวิตออกมานอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าบริเวณเหนือถ้ำหลวงมีปล่องทะลุออกมานอกถ้ำได้เจ้าหน้าที่จึงใช้เฮลิคอปเตอร์บินสำรวจกระทั่งเจอปล่องตามคำบอกเล่าของชาวบ้านโดยปล่องดังกล่าวมีระยะห่างจากโถงจุดแรกภายในถ้ำหลวงประมาณ800เมตรแต่เนื่องจากภายในถ้ำเป็นเส้นทางคดเคี้ยวระยะทางจึงยาวกว่านั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ทิ้งอาหารและขนมลงไปในปล่องพร้อมกระดาษเขียนขอความว่าถ้าเจอขนมให้หยุดรอหน่วยซีลกำลังเดินไปตามหานอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังเตรียมสำรวจเส้นทางของปล่องเหนือถ้ำควบคู่ไปด้วยต่อมาเจ้าหน้าที่หน่วยซีลได้คัดเลือกมนุษย์กบฝีมือดีและดำน้ำเก่งจำนวน4 นายเพื่อเปิดปฏิบัติการดำน้ำเข้าไปค้นหาภายในถ้ำพร้อมเร่งสูบน้ำระบายออกมาเนื่องจากในพื้นที่มีฝนตกทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นล่าสุดเวลา 17:45 นาทีเจ้าหน้าที่หน่วยซีลต้องยุติปฏิบัติการค้นหาบริเวณโถงกลางในถ้ำชั่วคราวหลังน้ำเริ่มท่วมปิดปากถ้ำทำให้มีความเสี่ยงและอาจได้รับอันตรายอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทั้ง13ผู้สูญหายยังมีชีวิตอยู่เจ้าหน้าที่จึงเตรียมปรับแผนการเข้าช่วยเหลืออีกครั้งโดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่หน่วยซีลและทุกแนวที่เกี่ยวข้องจะประเมินสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาและน้ำท่วมบริเวณปากถ้ำแบบนาทีต่อนาทีหากฝนหยุดตกและระดับน้ำลดลงเจ้าหน้าที่หน่วยซีลจะนำไฟส่องสว่างและทีมปฏิบัติการเข้าติดตามช่วยเหลือทั้ง13ชีวิตภายในคืนนี้อีกรอบทันที
นักภูมิศาสตร์ถ้ำหลวงชี้จุด 13 ชีวิตติดอยู่โถงสุดท้ายห่วงปัญหาใหญ่เจอแล้วก็ออกยากคลิปนักภูมิศาสตร์สำรวจถ้ำหลวงชี้จุด 13 ชีวิตติดอยู่โถงสุดท้ายห่วงเจอแล้วก็ออกยากน้ำท่วมเพดานถ้ำติดถ้ำหลวง 4 วันแล้วนักฟุตบอลทีมหมูป่าโค้ช 13 ชีวิตนักภูมิศาสตร์สำรวจถ้ำหลวงห่วงเจอแล้วก็ออกยากถ้ำหลวงนาทีหน่วยซีลทั้งขุดทะลวงดำน้ำสุดยากลำบากฝ่าฟันใกล้ถึง 13 ชีวิตคลิปหลังหายไปในถ้ำหลวงอำเภอแม่สายเชียงรายทั้ง 13 ชีวิตหน่วยซีลจากสัตหีบระดมลุยค้นหาระบุมีสัญญาณดีพบรอยเท้าคาดเดินลึกเข้าไปในถ้ำเพื่อหนีน้ำเร่งค้นหาแต่มีอุปสรรคเพราะฝนตกตลอดทำให้น้ำสูงขึ้นและขุ่นเชี่ยวหอบินพบปล่องถ้ำโยนอาหารและเครื่องดื่มหวังผู้รอดชีวิตจะพบล่าสุดยังพบร่องรอยขีดเขียนสัญลักษณ์ที่ผนังถ้ำด้วยทั้งนี้ยังเผยสภาพพื้นที่เส้นทางถ้ำหลวงเพื่อเข้าช่วยโค้ชนักฟุตบอล 13 คนในอนุกูลสอนเอกนักภูมิศาสตร์ที่เคยสำรวจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเชื่อ 13 ชีวิตรอดแต่ห่วงเรื่องอาหารและการพาตัวออกมาด้านในอนุกูลสอนเอกนักภูมิศาสตร์ที่เคยสำรวจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเปิดภาพจำลองพื้นที่ในถ้ำเผยจุดที่13 ชีวิตติดอยู่น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของถ้ำหรือโถงสุดท้ายของถ้ำก่อนที่จะเข้าเซกชันด้านในซึ่งจะเป็นน้ำเป็นโคลนทางแคบโถงที่บอกนี้น้องๆน่าจะเข้าไปอยู่ได้เพราะถ้าจะด้านในเข้ายากมากต้องเป็นนักสำรวจที่รู้ทางส่วนที่คิดว่าจุดนี้เด็กๆจะเข้าไปอยู่เพราะเป็นที่ที่รู้สึกปลอดภัยที่สุดเด็กๆน่าจะเคยเข้าถ้ำมาแล้วน่าจะรู้ว่าที่ไหนอันตรายปลอดภัยโดยเรื่องอากาศหายใจไม่น่าห่วงหายใจสะดวกเพราะโถงใหญ่อากาศพอสำหรับ 13 คนบรรยากาศถ้ำหลวงส่วนเรื่องการมีชีวิตอยู่ผมให้เกิน 50% เพราะเด็กเข้าไปหลายครั้งแล้วมีผู้ใหญ่ไปด้วยและเป็นเด็กพื้นที่ถ้ารู้ตำแหน่งที่ปลอดภัยสามารถอยู่ได้แต่กลับออกมาไม่ได้เพราะติดอุปสรรคน้ำท่วมเพดานถ้ำสิ่งที่น่าห่วงคืออาหารแต่ที่สำคัญสุดคือการเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุออกจากถ้ำอาจให้เด็กใช้แท้งแล้วดันออกมาต้องดูว่าขีดความสามารถเด็กไม่เคยใช้และทำแบบนี้จะทำได้ไหมในระยะ 15 เมตร 30 เมตรที่จะรอดพื้นที่แคบออกมาหรืออาจต้องพร่องน้ำที่ท่วมลงให้มีช่องว่างอากาศให้รอดกลับมาให้ได้